ครับตัวนี้เป็นรุ่น3381ฮะเนกประสงค์เช่นเดียวกันด้านหลังครับการใช้งานก็เหมือนกันครับสเต็ปมาเยอะทุกรุ่นครับช่วงนี้ชุดแรกเป็นออโต้ครับออโต้สเต็ปชุดแรกครับเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ฮะครับผม338-1ครับสอบถามเพิ่มเติมที่เลยคิวช็อปปากช่องครับขอบคุณครับ